ยินดีต้อนรับสู่อโศกาบาร์พิศวงครับผมแอสวิกคุณลูกค้าคงเคยเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆกันมาบ้างใช่ไหมครับแต่ถ้าเล่นคนเดียวล่ะใครจะเป็นคนหากันนะลองมาฟังกันกับ Hide and Seek Solo ครับรูบี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์สาวที่มีแฟนคลับติดตามอยู่ค่อนข้างมากในวันนี้เธอจะมาทำการไลฟ์สดการเล่นลี้ลับที่เธอได้เจอมาจากโลกออนไลน์นั่นก็คือการเล่นซ่อนหาคนเดียวสวัสดีค่ะทุกคน เธอทักทายวันนี้ลูบี้จะมาทดลองเล่นซ่อนหาคนเดียวค่ะก่อนที่เธอจะอุ้มตุ๊กตาตัวหนึ่งขึ้นมาโบกมือทักทายทุกคนวันนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วยน้องนกโปะค่ะหลังจากนั้นเธอก็จัดแจงอุปกรณ์ที่ต้องมีในการเล่นทั้งหมด6อย่างได้แก่ 1. ตุ๊กตาที่มีแขนและขา1ตัว 2. ข้าวสารปริมาณมากพอที่จะยัดใส่ในตัวตุ๊กตาได้ 3. เล็บที่ตัดแล้วหรือเส้นผมของตัวเอง 4. เข็มกับด้ายสีแดง 5. ของมีคมต่างๆจะเป็นมีดกรรไกรคัตเตอร์หรือว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ความถนัดสุดท้ายน้ำเกลือ1 แก้วเมื่อเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วรูบี้ก็นำตุ๊กตาของเธอมาเฉือนและนำนุ่นทั้งหมดออกมาก่อนจะยัดข้าวสารกับเส้นผมและเล็บเข้าไปแทนที่จนเต็มหลังจากนั้นก็ทำการเย็บกลับด้วยด้ายสีแดงแล้วเรียกชื่อตุ๊กตา3 ครั้งนกโปะนกโปะนกโปะเอาแล้วนะคะต่อไปเราจะเล่นซ่อนหากับน้องกันแล้วหลังจากที่เธอกล่าวกับผู้ติดตามของเธอเสร็จแล้วเธอก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกประหลาดเหมือนตุ๊กตากำลังจ้องมองเธอกลับคืนมาแต่หลังจากพิธีได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถหยุดมันได้เธอจึงทำใจแข็งเดินออกจากห้องไปเพื่อพาผู้ชมของเธอไปดูขั้นตอนถัดไปโดยที่รูบี้ไม่ได้รู้ตัวเลยว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งที่คลั่งไคล้เธอมากๆได้มาแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าห้องของเธอรูบี้จวงตัวจริงน่ารักสุดๆไปเลยเธอจะชอบเซอร์ไพรส์ที่ผมเตรียมไว้ให้ในวันนี้ไหมนะเขากล่าวด้วยความหลงไหลที่ผิดไปจากปกติวิสัยของคนทั่วไปชายหนุ่มค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากตู้จากนั้นก็แสดงความวิปริตของตนออกมาอย่างเปิดเผยตื่นเต้นจังแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาเห็นว่ารูบี้ไม่กลับมาที่ห้องสักทีก็เริ่มร้อนใจหรือผมจะออกไปตามหาน้องดีหลังจากนั้นสตอกเกอร์หนุ่มจึงออกจากห้องไปตามทางเดินมืดๆเพื่อตามหาตัวของรูบี้ติดรูบี้ไม่ไหวสตอกเกอร์หนุ่มฮัมเพลงไปเดินไปท่าทางระริกระรีขออนุญาตพูดกลับไปถึงฝั่งรูบี้กันบ้างขณะนี้เธอกำลังเป็นฝ่ายซ่อนเพื่อที่จะให้ตุ๊กตาตามหาระหว่างที่เธอกำลังมองหาที่ที่พอจะใช้หลบได้เธอก็เหลือบไปเห็นสตอกเกอร์หนุ่มกำลังเดินดุ่มๆเข้ามาหาเธอในมือถือของมีคงพร้อมกับรอยยิ้มที่น่าหวาดกลัวเป็นอย่างมากเธอกรีดร้องด้วยความตกใจชายหนุ่มพุ่งเข้ามาใช้มีดฟันโดนที่แขนของรูบี้เธอคงรู้สึกเจ็บปวดและสับสนจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้นอย่างไม่คิดชีวิตทางสตอกเกอร์หนุ่มเห็นไอดอลขวัญใจของตนเองหวาดกลัวก็ยิ่งได้ใจสุดๆคิดว่าอย่างไรวันนี้รูบี้ก็คงหนีไม่พ้นเงื้อมมือของตนเองไปแน่ๆเขาย่าง3 ขุมตามเหยื่อของตนไปชายหนุ่มมองตามพื้นก็เห็นรอยเลือดจากบาดแผลของหญิงสาวพร้อมด้วยสิ่งแปลกปลอมบางอย่างนั่นคือเมล็ดข้าวสารร่วงหล่นอยู่ประปรายแต่สตอกเกอร์หนุ่มก็ไม่ได้สนใจเขาหัวเราะคิดว่ามันน่าจะถึงทางตันของหญิงสาวแล้วหนีผมไม่ได้แล้วน้องรูบี้เขาตามรอยนั่นกลับมาถึงที่หน้าประตูบานหนึ่งก่อนจะเปิดมันออกพร้อมรอยยิ้มสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าเป็นร่างของรูบี้ที่ยืนหันหลังให้กับเขาอย่างสงบนิ่งจนน่าประหลาดใจเลิกหนีผมแล้วแหละครับน้องรูบี้ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาเธอช้าๆแต่อยู่ดีๆรูบี้ก็หันหัวกลับมาจ้องเขาด้วยองศาของคอที่ผิดปกติไปอย่างมากใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปราวกับถูกฉีกออกแล้วเผยให้เห็นรูปหน้าของตุ๊กตาน้องนกโปะอยู่ภายในเฮ้ย
นี่มันอะไรวะเนี่ย ชายหนุ่มอุทานด้วยความตกใจ และสิ่งนั้นที่ดูคล้ายกับรูบี้ก็พุ่งเข้ามาหาเขา ด้วยท่าทางที่น่าขนลุกเป็นอย่างมาก เมื่อผู้ล่าถูกเปลี่ยนสถานะไปกระทันหันเขาก็ร้อนรนวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิตจนกลับมาถึงห้องนอน จึงวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในตู้เสื้อผ้าที่เขาเคยซ่อนตัวมา ตั้งแต่ในทีแรก เขาหายใจหอบด้วยความกลัว ขณะซ่อนอยู่ในตู้ที่มืดมิด แต่ทันใดนั้นสตอกเกอร์หนุ่มก็สัมผัสได้ว่า เขาไม่ได้อยู่ในนี้แค่คนเดียว แต่ยังมีอีกร่างหนึ่งอยู่ในตู้นี้กับเขาด้วย เมื่อชายหนุ่มหันกลับไปมอง สิ่งที่เขาเห็นกลับกลายเป็นร่างของรูบี้อินฟลูเอนเซอร์สาวที่เขาหลงไหลทว่าเป็นร่างไร้วิญญาณชายหนุ่มตกใจเป็นอย่างมากแล้วผู้หญิงที่เขาตามติดอยู่ตลอดตั้งแต่เมื่อก่อนหน้านี้คือใครกันทันใดนั้นเสียงหัวเราะเล็กแหลมก็ดังออกมาจากภายนอกตู้เขาตกใจและเห็นแค่เพียงเงาที่เคลื่อนไหวไปมาลอดออกมาจากช่องว่างของบานตู้ค่อยๆเคลื่อนตัวมาทางเขามีเสียงคลืดคลาดมาตามทางที่เดินมาจากนั้นประตูของตู้ก็ค่อยๆถูกเปิดออกท่านเห็นเป็นใบหน้าของสิ่งแปลกประหลาดคล้ายตุ๊กตาจ้องมองมาที่เขา จ๊ะเอ๋หาเจอแล้ว แต่ตาต่อไป ไม่ต้องหาแล้วนะ ซ่อนไม่หาเนี่ยมันน่ากลัวจริงๆนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างกับรสชาติของเครื่องดื่มในวันนี้เอาล่ะถ้าชอบก็ช่วยกรุณาติดตามบาร์ของเราหรือจะนำเรื่องราวไปแชร์ให้คนที่รู้จักฟังเขาก็อาจจะมีโอกาสได้แวะมาเยี่ยมเยียนที่บาร์ของเราบ้างจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับอย่างไรวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วไว้พบกันใหม่นะครับคุณลูกค้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามน้องรูบี้กันต่อไปด้วยนะคะ